In Context, the Vero podcast. Tech, reputation, policy advocacy. and influence. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ In Context ค่ะ พอดแคสต์จาก Vero นะคะ ที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกเบื้องหลัง Insight การ Communicate นะคะ ในการตลาดของแคมเปญทั่ว Southeast Asia เลยนะคะ วันนี้นะคะพบกับมิวคิวค่ะ ภาวินีโชคศิริชัด Senior Account Manager จาก Vero ค่ะ และจุนนัททีภูสิทธิจิรพลครับ Senior Influencer Specialist เรียกได้ว่าพอเข้าถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยพี่เมลคิวแบรนด์ต่างๆก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนสีปฏิทินของตัวเองไปสีรุ้งทันทีเลยครับจุนเชื่อว่าปัจจุบันเนาะผู้บริโภครวมถึงโดยเฉพาะเด็กๆ Gen Z เนี่ยจะมองหาการที่เราคือไม่ได้เป็นเพียงแค่การใช้อินฟลูเอนเซอร์ในการคอมมิวนิเคชันหรือการทำการตลาดครับแต่เขามองถึงปัจจุบันว่าเด็กๆที่เป็น Gen Z เนี่ยแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยมองว่าอินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นนะครับเขามีสตอรี่หรือมีเรื่องราวอะไรที่รีเลทเกี่ยวกับคอมมูนิตี้แล้วก็แบรนดิ้งด้วยหรือเปล่านั่นเองครับและนี่เป็นเหตุผลครับที่ EP นี้เราจะมาพูดคุยกันว่าแบรนด์ต่างๆจะมามีส่วนร่วมในการซัพพอร์ต LGBTQ community ของเราได้อย่างไรนอกจากนี้ครับผมจะทำยังไงให้เราไม่ตกไปเป็นกับดักของการเพียงแค่การทำเพื่อเปลือกนอกเท่านั้นจริงค่ะแล้วคนที่จะมาช่วยเราถอดอินไซต์แล้วก็ไขรหัสบทเรียนนะคะแล้วก็รวมถึงการให้คำแนะนำในการทำงานร่วมกันกับแบรนด์และอินฟลูเอนเซอร์ต่อคอมมูนิตี้นี้นะคะซึ่งวันนี้เราได้คุณธรรมชาตินะคะมาร่วมพูดคุยกับเราซึ่งเธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซิงเกอร์แอคเตอร์แดนเซอร์โซเดอร์เบอร์เรอร์คุณธรรมชาติค่ะสวัสดีค่ะวิโซฟาเราน้ำหนักได้เลือกแบบนี้เนี่ย ครบทุกสี ค่ะจัดมาให้วันนี้เขาบอกว่าเบาไม่เบานะๆเบาเลยค่ะวันนี้เบางั้นขออนุญาตให้คุณธรรมชาติแนะนำตัวค่ะ ๆโอเคค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะดิฉันธรรมชาติค่ะปัจจุบันก็เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์อินฟลูเอนเซอร์ติ๊กต็อกเกอร์ซิงเกอร์แล้วก็โสดเด้อดีค่ะก็วันนี้เนี่ยเราชวนคุณธรรมชาติมาคุยนะคะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ที่จุนกล่าวไปว่าวันนี้เข้าสู่เดือนมิถุนายนค่ะโอ้เป็นเดือนแห่งการ เดือนชาวเรานี่แหละในฐานะที่คุณธรรมชาติก็เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์แล้วก็คนที่จริงๆแล้วอยู่ในคอมมูนิตี้นี้ซัพพอร์ตคอมมูนิตี้ตลอดก็เลยอยากชวนมาคุยกันได้เลยค่ะวันนี้ดีค่ะก็ในฐานะที่คุณธรรมชาติเนี่ยเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์อยู่ในคอมมูนิตี้นี้ด้วยร่วมงานกับแบรนด์มาเยอะมากแล้วก็ทำงานมาหลายแคมเปญที่เป็นเกี่ยวกับไพร์มาร์นะคะเลยอยากชวนคุยกันว่าจริงๆแล้วการทำแคมเปญไพร์มาร์หรือว่าแบรนด์มาสนับสนุนคอมมูนิตี้เนี่ยอยากเห็นรูปแบบไหนหรือว่าอยากเห็นแคมเปญที่ออกมาลักษณะไหนที่รู้สึกว่านี่แหละจริงใจทัชใจของคอมมูนิตี้เรารู้สึกว่าอยากจะได้เป็นร่วมงานกับแบรนด์เนาะที่เขามีความแบบทำรีเสิร์ชมาแล้วก็ทำการบ้านมาว่าสรุปแล้วเดือนของพายมันหรือเดือนความภาคภูมิใจเนี่ยมันคือเดือนที่หนึ่งแหละเราได้โชว์ศักยภาพอาจจะแบบมากมายกว่าเดือนอื่นที่ต้องยอมรับเพราะว่าเป็นเดือนที่เราเหมือนแบบถูกจัดตั้งขึ้นมาเหมือนเทศกาลคริสต์มาสเหมือนอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะเหมือนเดือนนี้เราจะได้สปอตไลท์มากกว่าเพราะฉะนั้นในการแบบทำเขาเรียกแคมเปญในเดือนนี้เนาะเรารู้สึกว่าในแต่ละแบรนด์เนี่ยควรที่จะแบบว่ามีความรู้มีทักษะมีพื้นฐานแล้วก็แบบศึกษาว่าที่จริงแล้วอ่ะมันคือเดือนที่มันไม่ใช่แบบเดือนที่มันพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหรอกแต่มันจะเป็นเดือนที่อย่างน้อยเราก็ได้เปิดพื้นที่บางแบรนด์เราเข้าใจว่าทุกแบรนด์เนี่ยไม่ได้แบบมีพื้นที่ให้ตลอดเวลาขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นแบบแก๊ปช่วงว่าเดือนนี้แหละที่คุณจะได้โอเคร่วมจอยกับคอมมูนิตี้ของเราอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบรนด์ที่เขาทำการบ้านมาดีเนี่ยเขาจะเข้าใจเลยว่าในการทำแคมเปญออกมาหรือว่าการเราแคมเปญออกมาเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไรแลกเปลี่ยนกันบ้างพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยคือพอพูดถึงไพมันเอาสีลุงแปะหน้าอย่างเดียวจบแล้วเรารู้สึกว่าอะไรอย่างมันฉกฉวยไปประมาณนี้ค่ะคือเรียกได้ว่าเป็นอินไซต์ที่น่าสนใจมากพี่ทำเพราะว่าจริงๆปัจจุบันการร่วมงานกันเนาะมันจะเห็นว่าการคอลแลบกันเป็นการคอลแลบกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นแล้วก็สูงสุดด้วยแต่ว่าในทางกลับกันที่ทำเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมถ้าเป็นภาษาทางฝั่งแบบฝั่งบ้านเราพี่เราจะเคยได้ยินว่า performance activist นี่เคยได้ยินหรือเปล่าเขาเรียกถ้าเป็นภาษาไทยคือเป็นฟิลเหมือนการทำเพื่อภาพลักษณ์ทำเพื่อภาพลักษณ์เลยแล้วพี่ทำคิดว่าอะไรเนี่ยคือเป็นการที่เป็นเส้นแบ่งละกันระหว่างการที่คนดูเราเนี่ยแล้วเขาสัมผัสได้ว่าแบบมันเป็นการทำเพื่อแบบภาพลักษณ์และอะไรคือ
เป็นเส้นแบ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่เรากำลังทำอยู่มันสนับสนุนกับแบรนด์แล้วก็คอมมูนิตี้ของเราจริง เราก็รู้สึกว่าแน่นอนความสม่ำเสมอเนาะการทำแคมเปญออกมา เรารู้สึกว่าในชีวิตในเดลี่ไลฟ์ของเขาอะก็ควรที่จะมีแบบว่าอะไรที่สนับสนุนหรือซัพพอร์ตคอมมูนิตี้นี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบถ้าเกิดแคมเปญออกมาเพื่อแบบกระตุ้นยอดขายในช่วงนี้เราเข้าใจได้ว่ามันคืออย่างนี้แต่ว่าในอนาคตหรือว่าในแคมเปญอื่นๆเราก็รู้สึกว่ามันก็จะมีปนไปได้เจือไปหน่อยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าให้มันเมิร์จกันให้มันกลายเป็นเรื่องปกติบางทีมันก็ค่อยๆแบบหยอดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมาเติมสีสันบ้างอะไรเงี้ยก็คือจริงๆเหมือนว่าเส้นแบ่งที่คนธรรมชาติบอกก็คือหนึ่งมันต้องสม่ำเสมอมันต้องจริงใจเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าโอเคแบรนด์เข้าใจเราจริงๆเข้าใจคอมมูนิตี้เราจริงๆถูกค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ฉาบฉวยชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่ว่าจบเดือนมิถุนาปุ๊บเก็บธงเลิกพูดแล้วก็ที่เราชอบเห็นกันในอินเทอร์เน็ตนะว่าแบบว่าโอ้โหพอตัดเดือนปุ๊บแบบโอ้โหทุกอย่างรีเซ็ตศูนย์เริ่มใหม่ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ากระทบจิตใจชาวคอมมูนิตี้เหมือนกันนะเพราะว่าแบบบางครั้งเราก็รู้สึกว่ามันก็เนาะมันเหมือนมีจบแค่เดือนใช่อะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเลยที่แบบที่เราคุยกันมาเราจนว่าอีกอย่างหนึ่งที่สะท้อนได้ก็คือการที่แบรนด์ทำอินไซต์เหมือนที่ใช่ใช่ตอนนี้คือเราต้องร่วมมือทำกับมันจริงๆไม่ได้แบบร่วมมือทำกับคอมมูนิตี้จริงๆไม่ได้เป็นเพียงแค่แบบแค่เดือนนี้อย่างเดียวที่ผ่านมาที่เราเห็นแล้วก็เรารู้สึกว่าเราชอบมากเลยก็เห็นในการซัพพอร์ตของคอมมูนิตี้จริงๆก็คืออย่างเช่นตอนที่เขารณรงค์เรื่องของสมรสเท่าเทียมอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นหลายๆแบรนด์ที่โอเคมันไม่ได้ออกมาในช่วงของไพร์มันอย่างเดียวแต่มันเป็นการขับเคลื่อนตลอดทั้งปีแล้วก็แบบปีนั้นมันก็ทำให้เราได้แบบได้จดกฎหมายนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนหลายๆแบรนด์ที่ออกมาซัพพอร์ตตรงนี้แล้วก็แบบแฮปปี้เลยอะไรเงี้ยซึ่งปีนั้นก็คือเป็นปีที่คิดว่าเป็นหมุดหมายใหญ่มากใช่ไม่ใช่แค่ของคอมมูนิตี้ LGBTQ นะคะแต่ว่ามันคือทั้งประเทศเลยในเรื่องของแบบกฎหมายเรื่องของการรณรงค์หรือว่าภาครัฐหรือว่าประชาชนหรือว่าแม้แต่แบบแบรนด์หรือแคมเปญต่างๆที่ก็คือทุกคนพร้อมคือร่วมใจกันสนับสนุนช่วยกันซัพพอร์ตทุกคนแบบเซเลบเรตกันเต็มที่เลยแล้วในปีนั้นเนี่ยคิดว่ามีแคมเปญไหนหรือว่ามีแบรนด์ไหนที่แบบนี่แหละร่วมงandแล้วถือว่าเป็นแบบที่จดจำนี่แหละทำถูกทำต้องนี่แหละแบบเข้าใจจริงๆโยงขนาดนี้โอ้โหมีบ้างไหมคะก็ทำงานเอเจนซี่วีโรมา Spotify สักหนึ่งแหละเพราะเรารู้สึกว่าแคมเปญนี้เป็นการแบบว่าหนึ่งได้รับการดูแลที่ดีแล้วก็มีการแบบเข้าใจการทำงานกับคอมมูนิตี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการที่แบบmood feeling บรรยากาศทุกอย่างมันใช่อ่ะประมาณนั้นครับได้ค่ะขอเติมนิดนึงว่าจริงๆแคมเปญเนี้ย My Spotify เป็นยังไงก็คือเป็นแคมเปญที่เราเนี่ยแหละค่ะสนับสนุนหมุดหมายหลักเลยของปีนั้นก็คือสมรสเท่าเทียมแล้วก็ปีนั้นเนี่ยเราอยากเซเลบเรตเรื่องความเท่าเทียมตรงนี้กับทั้งครีเอเตอร์ในคอมมูนิตี้แล้วก็ทั้งแพลตฟอร์มของ Spotify เองก็มีคนธรรมชาติวันนั้นมาร่วมเพอร์ฟอร์มด้วยแล้วมีpanel discussion จากหลากหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นคุณเนอโนไทยนะคะคุณซาร่าซาโลล่าแล้วก็คุณโยชิด้วยปิดท้ายคืนนี่คือความหนึ่งแรกใช่ค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย mood feeling บรรยากาศวันนั้นมันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นคุณธรรมชาติปล่อยเพลงค่ะจนคิดเอาไว้มีการช่วยกันคอลแลบด้วยใช่ค่ะช่วงนั้นเป็นแบบช่วงที่เราแบบว่ารู้สึกว่าแฮปปี้มากเพราะเราเราได้ออกเพลงเพื่อคอมมูนิตี้ของเรานะเป็นเพลงที่แบบว่าอย่างน้อยก็แบบได้ไวฟ์ของการแบบเทศกาลไทยมาเรื่องอะไรเงี้ยออกมาแล้วได้รับการซัพพอร์ตที่ดีมากจากทางเอเจนซี่แล้วก็ทางSpotify ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบยกความชอบให้อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็มีการร่วมงานกันมาโดยตลอดนะฮะในการที่แบบเขามีการแบบเขาไม่ใช่แค่เดือนเดียวจริงๆอ่ะอะไรเงี้ยเขามีการแบบว่าร่วมงานกันตลอดอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆจนจะบอกเลยว่าแบบในมุมของคนที่เป็น influencer specialist เองก่อนหน้านั้นที่มันยังไม่มีเขาเรียกว่าสมรสเท่าเทียมของเราที่ยังไม่ผ่านจริงๆต้องยอมรับเลยว่าแบรนด์ของประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นบทบาทสำคัญมากๆในการที่เราให้มี voice ในส่วนตรงนี้ทำให้รู้ว่ามีคนที่อยู่ใน community เยอะมากๆจุดว่าการที่แบรนด์มาทำคอลแลบกับอินฟลูเอนเซอร์รวมถึงการทำการตลาดต่างๆครับมันทำให้เราเห็นได้เลยว่าเสียงของทุกคนมันมีความหมายแล้วมันก็เกิดกระเพื่อมออกมาทีละนิดจนเกิดมาเป็นสิ่งที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ในประเทศไทยด้วยใช่ดันจากจุดเล็กๆกลายเป็นจุดใหญ่ก็คือกฎหมายอันนี้เนาะค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราร่วมงานกับแบรนด์หรือแคมเปญหรืออะไรเงี้ยค่ะเราเห็นภาพใหญ่ทุกคนอยากสนับสนุนอยากพูดถึงความเท่าเทียมพูดถึงคอมมูนิตี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบดีเทลเล็กๆค่ะที่คิดว่า
ถ้าแบรนด์คิดถึงเรื่องเนี้ยใส่ตรงเนี้ยใส่ใจตรงเนี้ยเพิ่มเข้าไปมันจะทำให้รู้สึกว่านี่แหละเข้าใจเราจริงๆทัชใจเราจริงๆเรารู้สึกว่าส่ง voice เนี้ยไปถึง community เราจริงๆถือว่าเป็นการ support เราได้มีแบบดีเทลเล็กๆอะไรที่เหมือนอยากแบบแบรนด์ลอง consider อันนี้ดูสิแบบจะได้ทัชใจจริงๆคิดว่านั่นก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีอาจจะเป็นแบบอย่างเช่นเหมือนผู้ติดตามทีมงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยที่เขาก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งใน LGBT เหมือนกันก็ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมนี้เนาะเรื่องของมีทีมงานเรื่องอะไรที่เขามีความสามารถมากอาจจะไม่ได้แบบว่าชายจริงหญิงแท้อาจจะเป็นเขาอาจจะเป็น LGBT เรื่องอะไรเงี้ยบางทีบางครั้งการทำงานอ่ะเหมือนเราทำงานด้วยกันบางทีทีมงานอ่ะผู้ชายหมดผู้หญิงหมด LGBT บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามันเป็นกลุ่มชนกลุ่มน้อยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการทรีตอะเราไม่ต้องทรีตแค่ดาราหรือว่าศิลปินหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ KOL แบบขนาดนั้นเท่านั้นเสมอไปอย่างเงี้ยทีมงานหรือแม้แต่ทุกๆคนอะเราก็รู้สึกว่าควรรับการทรีตที่แบบว่าเขาเรียกเสมอกันเหมือนกันก็คือปกติทั่วไปเลยขอแค่แบบว่าไม่กีดกันแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดแบรนด์ไหนที่เขามีความแบบเห็นอกเห็นใจหรือว่าแบบมีความใส่ใจตรงนี้เรารู้สึกว่าแบรนด์นั้นเป็นแบรนด์ที่น่าทำงานร่วมกันมากใช่แล้วก็อันนี้ที่สุดเห็นได้เลยในการตลาดทุกๆวันนี้ที่เราทำงานเนาะอันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่กับฝั่งทีมงานเหมือนกันจึงว่าการที่เราเลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์รวมถึงไม่ได้มองเพียงแค่ว่าคนนี้เป็นคนที่แบบระดับเมกา KOL เท่านั้นจึงว่ามันคือการที่เราใช่เขาเรียกว่าร่วมงานกับทุกๆคนที่ถึงแม้จะยอดฟอลน้อยมากก็ตามคือจะเห็นได้เลยแบบว่าเหมือนบางงานที่เป็นแบบช่วงเดือนที่เขาเซเลบเรตไพมันคือ drag queen หลายๆคนไม่จำเป็นจะต้องมียอดฟอลแต่ว่ามีความสามารถจริงๆทุกคนได้รับการอินไว้แล้วก็ได้รับการแบบเชิญเข้าไปร่วมทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าประทับใจใช่เขาเรียกว่าแบบสเปรย์แสงให้เท่ากันให้อะไรกันเพราะว่าทุกอย่างนะล้วนขึ้นอยู่กับความสามารถเนาะเราจะตัดสินคนเนี่ยไม่ขึ้นอยู่ที่เพศสภาพไม่ได้ขึ้นอยู่ที่อายุขึ้นอยู่ที่ความสามารถเพราะฉะนั้นความสามารถของเขาถ้าเกิดคู่ควรกับสิ่งนั้นเขาก็ควรที่จะได้รับมันอะไรเงี้ยเข้าใจเลยรายละเอียดเลยว่าสำคัญแล้วถ้าสมมติเราพูดในภาพรวมที่มันใหญ่ขึ้นว่าจริงๆแล้วอะค่ะวีโร่ก็มีการทำงานอยู่ในหลากหลายมาร์เก็ตใน Southeast Asia เนาะค่ะก็เราทำงานกับแบรนด์หลากหลายมากทั้ง global regional แล้วก็หลากหลายแคมเปญถ้ามองในมุมที่มันใหญ่ขึ้นเลยนะคะมองว่าอะไรคือข้อที่จะทำให้แบรนด์เนี่ยทำงานกับcommunity ในหลากหลาย market ได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะถ้าในภาพรวมเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่ในหลายๆประเทศหรือว่าแม้แต่ในประเทศไทยต่างภูมิภาคเองก็หลากหลายวัฒนธรรมเหมือนกันการที่นำเสนอหยิบยกวัฒนธรรมตรงนั้นนะมาปรับใช้เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการที่ทำให้หนึ่งได้กระจายวัฒนธรรมเหล่านั้นทุกคนเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นสองเรารู้สึกว่ามันได้เป็นการสืบสารสืบต่อวัฒนธรรมนั้นด้วยแล้วก็การที่ทำให้มันเมิร์จรวมกับโลกของอินเทอร์เน็ตในทุกวันนี้เรารู้สึกว่ามันสามารถทำให้สิ่งนี้มันอยู่ไปได้ยาวๆแล้วมันเป็นอะไรที่น่านำเสนอแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่และแตกต่างในหลากหลายพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่ามันมีความหลากหลายของสิ่งที่จะนำเสนออะไรเงี้ยก็คือจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องหลากหลายค่ะค่ะใช่ใช่หลากหลายวัฒนธรรมถูกต้องครับความหลากหลายทางความชอบค่ะแม้แต่ศาสนาเองก็ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าในแต่ละมุมมองเนี่ยเขาก็จะมีแบบมุมมองของเขาเนาะการที่ได้หยิบยกออกมาแบบพูดถึงหรือว่านำเสนอต่อเนี่ยบางครั้งมันก็คือเป็นกระบอกเสียงให้กับเขาเป็นหนึ่งช่องทางอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเราไม่ได้จำกัดแค่ว่าการเนี่ยต้องเป็นเรื่องของเพศสภาพแต่ว่ามันคือความเท่าเทียมทุกเรื่องถ้าในเรื่องของเพศสภาพด้วยเรารู้สึกว่าการที่มัน global มากขึ้นก็อาจจะเช่นเรื่องคำนำหน้าเรื่องอะไรเงี้ยที่อาจจะแบบโอเคไม่อะไรต้องฟิกขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วการทำงานแบบ global เราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าแบบมันแค่เหมือนเรียกแทนคนก็เป็นคนไปอะไรเงี้ยใช่แล้วรู้สึกว่าอาจจะทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยครับก็คือจริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องมองแค่ภาพใหญ่ๆว่าเป็นสโลแกนเท่ๆเป็นป้ายสวยๆอย่างเดียวเราจะลองมามองภาพเล็กๆด้วยว่าเราจะสามารถอินคลูซีฟกับคอมมูนิตี้ได้ยังไงได้บ้างเรารู้สึกว่าการทำแคมเปญอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการทำงานอะไรอย่างเงี้ยการหยิบยกเรื่องเล็กมาขยายให้มันใหญ่ได้นั่นคือโกนั่นคือสักเซสค่ะใช่โอเคครับถือว่าเรากลับไปจนถึงตรงที่เราคุยกับพี่ธรรมชาติไปก่อนนะเรื่องของการแบบ engage การร่วมกันทำงานความสม่ำเสมอต่างๆคือในมุมของจูนเองนะครับที่เป็นคนที่เป็นทำงานกับอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์สเปเชียลิสต์เนาะคือบางครั้งเนี่ยเราจะเจอโจทย์ที่มันยากมากหรือแบบ key message เนี่ยเยอะมากฟิสิกส์เราเจอ key message เยอะมากนอกจากนั้นคือแบบ
บางครั้งเขาเอาแมสเสจในความเป็นไพร์เนี่ยมาให้กับเราเยอะมากเกินไปจนบางทีรู้สึกว่าเราอึดอัดหรือเราไม่เป็นธรรมชาติแล้วคราวนี้เราอยากจะถามว่าในมุมของพี่ธรรมชาติเองอะครับบางทีเราเจอโจทย์แบบนี้เราหาจุดบาลานซ์ยังไงกับการที่เราจะอยู่ระหว่างทั้งกับแบรนด์ด้วยตัวเราเองด้วยกับเรื่องของเดือนไพร์มันด้วยเราหาจุดปรับบาลานซ์กันยังไงครับเรารู้สึกนะครับว่าสุดท้ายแล้วอะไรที่มันพอดีคือมันไม่มากไปไม่น้อยไปคนประสานงานต้องเข้าใจอินฟลูเอนเซอร์เองต้องเข้าใจเอเจนซี่รวมถึงลูกค้าเองก็ต้องเข้าใจการหาจุดกลางแล้วก็การหยิบยกเรื่องนี้ไปนำเสนอเนี่ยมากไปมันก็ไม่ดีมันก็รู้สึกว่าเป็นการยัดเยียดน้อยไปมันก็รู้สึกว่าแล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นการหากึ่งกลางนั่นคือการคุยกันของทั้ง2-3 ฝ่ายนี่แหละว่าให้สุดท้ายให้มันออกมากลมกล่อมที่สุดทำยังไงให้มันได้ตรงนั้นก็ต้องเริ่มจากคนสื่อสารรับสารที่เข้าใจคนประสานงานที่เข้าใจอินฟลูเอนเซอร์ที่เข้าใจบรีฟลูกค้าที่เข้าใจแคมเปญว่าตัวเองต้องการสื่ออะไรเงี้ยเพราะมันหาจุดตรงกลางได้เรารู้สึกว่าสิ่งนี้แหละมันจะตอบโจทย์ในการ create 1 สิ่งขึ้นมาค่ะเรียกว่าไม่ได้จบได้ที่เราคนเดียวเนาะค่ะใช่กันหมดเลยบางทีเราก็ต้องแบบเราไม่อยากยัดเยียดอะไรให้คนดูเราเยอะมากอยู่แล้วแต่เราก็ต้องเข้าใจฝั่งทางลูกค้าว่าเขาอยากนำเสนออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็มาหากึ่งกลางกันดีกว่าเอาให้มันแบบว่าไม่เสียคาแรคเตอร์ตัวตนช่องวิธีการนำเสนออะไรกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คิดว่าเหมือนว่า communication is a key คือแบรนด์ก็ต้องคุยกันเราด้วยสื่อสารกับเราก็ต้องสื่อสารความต้องการของเราด้วยเพราะว่าเรารู้ดีที่สุดว่าใช่ครับคนดูเราต้องการอะไรเนาะค่ะหรืออย่างตัวทางวิโรเองอย่างมิวหรือว่าอย่างจุดอย่างเงี้ยก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนกันว่าโจทย์จากทางแบรนด์คืออะไรเราอยากสื่อสารสิ่งเนี้ยผ่านครีเอเตอร์อย่างธรรมชาติยังไงเพื่อให้สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไปถึงคนดูจริงๆแล้วมันไม่รู้สึกยัดเยียดเกินไปไม่รู้สึกว่ามันเป็นแบบแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแบบที่เราคุยกันในตอนต้นเนาะก็ถือว่าแคมเปญนั้นมันประสบความสำเร็จจริงๆอย่างแบบแคมเปญที่เราร่วมงานกันอย่าง My Spotify อะไรเงี้ยก็ทำกันบ้านกันเยอะมากก็แบบมีคุยกับคนธรรมชาติเยอะเหมือนกันว่าเราจะร่วมงานกันยังไงดีช่วงนั้นมีเพลงออกไหมช่วงนี้อยากให้ช่วยอะไรซัพพอร์ตอะไรเพื่อให้แคมเปญเนี้ยสุดท้ายเราสักเซสกันทุกฝ่ายมากกว่าถูกต้องอันนี้การทำงานที่ถูกต้องนะคะสักเซสร่วมกันทุกฝ่ายไม่ฝ่ายไหนที่แบบว่าลงไปแล้วรู้สึกว่าฉันทำอะไรอยู่ไม่มีค่ะวินใช่โอเคเรียกได้ว่าคือสนุกเนาะตอนที่เราทำงานด้วยกันตอนนั้นคือก่อนหน้านั้นเราก็มีการ brainstorm กันเยอะมากแล้วก็จนออกมาเป็นoutcomeเป็นงาน My Spotify นั่นเองก็คือนั้นนอกจากทุกคนที่มาร่วมงานสนุกธรรมชาติมีโชว์ซึ่งมีอีกหลากหลายศิลปินมาร่วมงานก็คือกลับไปทุกคนแฮปปี้แล้วก็รู้สึกว่าได้ expressความเป็นตัวเองเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละความเท่าเทียมทั้งหมดและเสมอภาคมันอยู่ตรงนี้แหละงานวันนั้นก็วันนี้คุยกันสนุกมากๆได้ทั้งบทเรียนได้ทั้งข้อคิดได้ทั้งแบบความประสบการณ์จากทางคุณธรรมชาติที่เป็นทั้งคอนเทนต์ครีเอเตอร์เป็นคนที่อยู่คอมมูนิตี้จริงๆทำงานร่วมกันกับเอเจนซี่กับแบรนด์เนาะค่ะก็นำมาสู่ช่วงท้ายว่าจากที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ยมันมีอินไซต์หรือว่าบทเรียนหรือว่าคีย์เทคเอาไว้อะไรที่เราได้จาก conversation วันนี้บ้างนะคะอย่างแรกเลยพี่จุ๋มอย่างแรกเลยถึงว่าสิ่งแรกเลยคีย์เทคเอาไว้อันแรกก็คือการที่เราต้องก้าวข้ามข้อจำกัดของช่วงเวลาก่อนครับก็คือจริงๆไม่จำเป็นจะเป็นแค่เพียงช่วงของเดือนไพร์มันที่เราจะร่วมงานกับครีเอเตอร์จนเชื่อว่าการที่เรามีอินไซต์แล้วก็ทำรีเสิร์ชแล้วก็ตั้งใจจะทำลงมือกับสิ่งนั้นจริงๆนะครับไม่ว่าจะเดือนไหนก็ตามมกราคมกุมภาพันธ์เราสามารถคอมมูนิเคชันและก็ทำสิ่งนั้นออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญอะไรก็ตามด้วยจริงค่ะเห็นด้วยเพราะว่านี้เป็นเรื่องแรกเลยที่บริษัทก็บอกว่าไม่อยากให้โฟกัสแค่ภายในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมจบไปแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มิวคิดว่าเป็นคีย์เทคเวย์ที่2ของเราที่คุณธรรมชาติก็พูดถึงเหมือนกันก็คือเรื่องการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไมโครดีเทลคือภาพรวมภาพใหญ่เห็นละมีโลโก้มีธงสีลุงแต่ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆล่ะที่เราอาจจะมองข้ามไปแล้วคิดว่าถ้าแบรนด์ทำสิ่งนี้ใส่ใจสิ่งนี้มันจะทำให้แคมเปญหรือว่าการตลาดประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นและคีย์เทคเอาไว้อันสุดท้ายนะครับผมก็คือการที่เรามอง community first over brand first ครับก็คือการที่เรามองถึง community มากกว่าตัวแบรนด์เนาะคือจริงๆไม่จำเป็นจะต้องแบบยัดทุกอย่างเข้าไปจนเชื่อว่าการที่แบรนด์นะครับทำ content กับ creator เนาะจะเป็นเหมือนการที่เราส่งไมค์ให้กับทาง creator มากกว่าแล้วก็ให้เขาพูดในสิ่งที่เขาอยากจะพูดรวมถึงกระจายเสียงนั้นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆสวยมากเพราะฉะนั้นสุดท้ายค่ะขอส่งไมค์ให้คุณฝากอะไรหน่อยวันนี้ก็เดือนมิถุนายนแล้วก็เข้าสู่แคมเปญที่แต่ละแบรนด์เนี่ยเริ่มทำ
แคมเปญเกี่ยวกับไทยมันเย โอเค อะ ครับ มากอยากจะฝากอะไรถึงแบรนด์ โอเคอ่ะสิ่งที่อยากเน้นย้ำนะฮะก็คือการที่แบรนด์จะไปร่วมทำงานกับอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าการจะไปร่วมงานกับองค์กรอื่นๆเนี่ยแน่นอนว่าต้องดีมาจากภายในองค์กรก่อน การที่พนักงานอะไรเงี้ยได้สิทธิเท่ากันหรือเปล่า มีวิธีการแบบดูแลพนักงานยังไงให้เขารู้สึกว่าเอ้ยนี่คือไพรมันของเขาในทุกๆวันอะไรเงี้ยความเท่าเทียมของเขามันเสมอภาคกันในทุกๆวันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าองค์กรแบบนั้นถ้าเกิดสมมติเขาเข้าใจแล้วก็เขาtreat ทุกคนในองค์กรเขาเป็นอย่างนั้นจริงการร่วมงานคอลแลบกับไม่ว่าจะเป็น KOL หรือว่าองค์กรอื่นมันสามารถทำได้โดยที่เขาเข้าใจเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้วไม่จะไม่เกิดปัญหาต่างๆตามมาอยู่แล้วครับแล้วก็ในเดือนไพรมันเองมันมีหลายเรื่องที่เรารณรงค์การเรียกร้องกันนะครับบางทีบางคนคิดว่าโอ้ได้สมรสเท่าเทียมไปแล้วเนาะในประเทศไทยแล้วจะเรียกร้องอะไรอีกมันยังมีอีกหลากหลายอย่างหลากหลายสิ่งสุดท้ายแล้วแต่เนี่ยเราต้องการแค่ความเสมอภาคและก็เท่าเทียมกันในทุกๆเรื่องการปฏิบัติกันในทุกๆวันให้มันแบบว่าโอเคมันเท่ากันมันแบบไม่ต้องมีใครมากน้อยไปกว่าใครหรือว่าฉันต้องได้สิทธิพิเศษมากกว่าใครเพราะฉะนั้นแบรนด์อยากจะให้ขับเคลื่อนในตรงนี้นะฮะช่วยกันแบบสนับสนุนและซัพพอร์ตนะในการที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นแบบเรื่องปกติของมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่กลุ่มหนึ่งนะฮะมนุษย์ทุกคนในประเทศหรือว่าทุกคนในโลกเนี่ยล้วนเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าใครก็ตามที่ทำแคมเปญซัพพอร์ตในเรื่องนี้เราพร้อมซัพพอร์ตคุณกลับเหมือนกันประมาณนี้ครับ สวย ตัว ต้องมาก ครับ ธรรมชา อุ๊ย ติ ขอบคุณ มาก ค่ะอุ๊ยค่ะ โอเคค่ะ ก็ถือว่าเป็นบทส่งท้ายและกันอินไซต์แล้วก็คำแนะนำที่คนธรรมชาติอยากจะแบบให้กับแบรนด์เนาะค่ะก็จริงๆขมวดอีกนิดนึงก็คือ inside out นั่นเอง ค่ะ คื ถูกต้อง มันต้องเริ่มที่จุดเล็กๆก่อน ใช่ ในองค์กรก่อนในเอเจนซี่ก่อนในตัวครีเอเตอร์ก่อนในคอมมูนิตี้ก่อน ถูกต้อง ที่เราจะขยายมันออกไปสู่ข้างนอกเนาะค่ะแล้วก็ทำให้มัน impact มากขึ้นในทุกๆภาคส่วนไม่ใช่แค่ใครคนเดียว อุ๊ยสุดยอด โอเคอ่ะงั้นวันนี้ก็ขอบคุณคุณธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อินไซต์มากมายเลยค่ะ สุด ยังไงวันนี้ฝาก ผมฝากผลงานนะคะ ผลงานอะไร ก็ฝากผลงานนะคะเดี๋ยวก็จะมีผลงานให้ติดตามมาทางช่องทางออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok นะคะก็ตามได้ช่องทางธรรมชาติ THAMMSHAD นะคะทุกช่องทางเลยแล้วก็อาจจะมีผลงานเพลงปล่อยมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเราติดตามเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามแนวความหลากหลาย เราออกเพลงแบบสากลไปแล้วออกเพลงแบบเพลงป๊อปปกติเพลงร็อกไปแล้วล่าสุดออกเพลงแบบลูกทุ่งภาคใต้ เดี๋ยวอนาคตจะเป็นเพลงอะไรก็ต้องรอติดตามนะคะ แล้วก็ผลงานการแสดงต่างๆเดี๋ยวก็จะมีร่วมคอลแลบกับช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ